รู้จักสายอินเทอร์เน็ตใต้ทะเลกันบ้างไหมครับโดยสายอินเทอร์เน็ตพวกนี้เนี่ยครับคือการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างทวีปและประเทศต่างๆนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยโดยสายพวกนี้นะครับจะใช้สายไฟเบอร์ออปติกโครงสร้างเนี่ยก็สร้างซ้อนกันหลายชั้นนะครับเพื่อให้ทนต่อสภาพแวดล้อมของใต้ทะเลและสายเคเบิลใต้น้ำนะครับยังเป็นส่วนสำคัญของอินเทอร์เน็ตของโลกด้วยนะครับเพราะว่ากว่า 95% ของอินเทอร์เน็ตของโลกเนี่ยมาจากสายเคเบิลใต้ทะเลทั้งนั้นนะครับถ้าไม่นับดาวเทียมนะแต่ถ้าหากมันเสียทีนึงต้องซ่อมแซมยังไงหรือว่ามันขาดขึ้นมามันเป็นอะไรที่ซ่อมแซมยากมากนะครับสาเหตุส่วนใหญ่นะครับเกิดขึ้นมาจากแผ่นดินไหวสึนามิแล้วก็การประมงหรือมีคนตั้งใจไปตัดนะครับและเมื่อไม่นานมานี้ก็มีข่าวด้วยนะครับว่ามีสายอินเทอร์เน็ตเนี่ยขาดมากมายเลยนะครับถ้าเทคโนโลยีมันพัฒนาไปไกลกว่านี้แน่นะคนเราอาจจะใช้ดาวเทียมอินเทอร์เน็ตก็ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้สายแบบเหมือนปัจจุบันนี้นะครับฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับ